ราศีเมษเดือนตุลาคม68มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณคนราศีเมษโดดเด่นเรื่องสุขภาพอาจจะมีเรื่องของช่วงนี้มีสภาวะความกดดันความเครียดหลายอย่างซึ่งมันก็มีสัญญาณเตือนมาระยะหนึ่งนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะพักฟื้นหรือว่ารักษาอาการบางอย่างเป็นเรื่องของเป็นระยะเริ่มต้นหรือเป็นเรื่องของคุณเริ่มมาตระหนักถึงสุขภาพร่างกายมากขึ้นบางคนเนี่ยมีสภาวะโรคอ้วนเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักจะเกินนะหรือว่าเป็นคนที่จากแต่ก่อนน่ะสุขภาพดีพักหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่หรือบางคนก็จะมีสภาวะที่น้ำหนักขึ้นน้ำหนักเกินมากขึ้นนะก็อาจจะมีผลจากความเครียดอะไรบางอย่างนะเป็นความกังวลเรื่องของอนาคตหรือสถานการณ์เรื่องราวที่ผ่านมานะเรื่องของการลงทุนเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่สู้จะดีนะความเสียหายนะมันก็เป็นเรื่องของนอกจากจะเป็นร่างกายแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใจที่ต้องเยียวยาด้วยนะคนราศีเมษเนี่ยก็เรียกได้ว่าพยายามประคับประคองนะเรื่องของสุขภาพซึ่งบางทีเนี่ยก็เพิ่งมารู้ตัวบ้างก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วอยู่ในช่วงของการรักษาหรือว่าตระหนักแต่ก็บางคนเนี่ยก็ยังเพิกเฉยนะยังไม่ได้ไปตรวจหรือว่ายังไม่ได้จริงจังในการลดน้ำหนักหรือคำนึงถึงเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยความที่บางทีก็สถานะการทำงานเป็นงานที่ต้องเร่งรีบหรือว่างานที่คุณไปโฟกัสมากเกินไปทำให้เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยลืมที่จะใส่ใจนะบางคนก็อาจจะเร่งหาเรื่องของธุรกิจเงินทองบางทีก็นอนดึกบางทีก็กินไม่ตรงเวลาแบบนี้นะก็เป็นโรคกระเพาะหรืออะไรแบบนี้ก็คนราศีเมษเนี่ยให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะก็มันเป็นผลจากเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะที่ต่อเนื่องมาเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องซ่อมแซมเรื่องของอุทกภัยบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเรื่องของที่ผ่านมามันเสียหายน้ำท่วมอะไรแบบนี้ที่นาหรือว่าผลประกอบการในการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการเกษตรกรรมเกษตรกรหรือคนที่ทำเขาเรียกว่าเกี่ยวกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบนี้น้ำเสียหายเยอะแล้วคุณก็ค่อนข้างเครียดด้วยนะเหมือนกับคุณก็ไปโทษเหมือนกันนะว่ามันเป็นเวรกรรมเป็นโชคอะไรที่ไม่สู้จะดีนักที่เกิดขึ้นกับตัวเองบางทีก็ให้ระวังโรคซึมเศร้าด้วยหรือว่าเป็นโรคเครียดหรืออะไรที่เหมือนกับแบกรับปัญหาภาระยังไงก็ให้เขาเรียกได้ว่าทำใจให้สบายนะก็อย่างน้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็มาโฟกัสเรื่องร่างกายเราก็จะเริ่มเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพมากขึ้นนะก่อนที่จะเกินเยียวยาก็คือไปหาหมอจนหมอเขาเตือนแบบเนี้ยนะคุณก็ต้องเริ่มมาโฟกัสเรื่องพวกนี้นะเรื่องของเงินทองก็ตามนะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ไปลงทุนหรือว่าอยู่ในระยะเส้นทางของการค้าขายนะโดยรวมก็เศรษฐกิจก็จะลูกค้าก็จะไม่มากนะบางร้านที่มีลูกค้ามากๆเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของเงินทองหรือเรื่องของพนักงานองค์กรการเนี่ยมันมีการซิกแซกอะไรบางอย่างนะแรกๆก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำให้คุณไว้ใจแต่พักหลังเนี่ยเริ่มมีอะไรเปลี่ยนไปนะเขามีภาระอยู่เบื้องหลังหมายถึงว่าเขาอาจจะต้องมีกระบวนการอะไรที่ทำให้ร้านค้าเสียหายเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ของคุณนะก็ให้ระวังคนที่เราไว้ใจคนที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าคู่รักคนรักบางทีเวลาเนี่ยมันก็ทำให้คนเปลี่ยนนะอะไรก็เปลี่ยนบางทีก็เปลี่ยนในแง่ดีขึ้นก็มีแง่ที่แย่ลงก็มีนะก็โดยรวมนะคนราศีเมษเรื่องสุขภาพเรื่องของการลงทุนอยู่ระยะเส้นทางการเยียวยาการซ่อมแซมนะมีอุทกภัยความเสียหายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าบ้านเรือนหรือธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไปลงทุนไปแล้วเนี่ยลูกค้ามันน้อยลงมากก็คือเหมือนส่อแววที่จะอาจจะมีแนวโน้มที่เรียกว่าอยากจะเปลี่ยนสถานที่หรือว่าอาจจะปิดตัวไปก่อนเพื่อที่จะลงทุนใหม่มีโปรเจกต์มากมายนะแล้วคุณก็เรียกได้ว่าคิดถึงเกียรติยศหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีรายได้ที่ดีคือเป็นเหมือนกับคิดเรื่องเก่าๆเหมือนกันนั้นเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้คุณเรียกว่ามันกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่าสภาวะสุขภาพรุมเร้าเหมือนกับมีการเปรียบเทียบระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะแต่ก่อนเนี่ยคุณมีทั้งเรียกว่ารายได้ที่ดีหรือว่ามีสถานภาพชีวิตที่ดีมากกว่านี้นะไม่ได้เหมือนตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมือนกับยิ่งทำแล้วยิ่งมันเหมือนถูกโกงหรือมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมปัจจัยเศรษฐกิจอะไรก็ไม่สู้จะเป็นใจกลายเป็นเหตุผลของการมันหักโหมทางด้านความคิดร่างกายแล้วก็ละเลยแบบนี้นะก็โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนแบบนี้นะก็ให้ระวังนิดนึงส่วนคนที่มีคู่บุตรหลานวิวาห์ให้ระวังคนที่
ก็ได้ได้ว่ากำลังตั้งครรภ์แบบเนี้ยนะระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีผลนิดนึงการตั้งครรภ์อาจจะหยุดชะงักนะก็พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของการงานนะการงานตอนนี้คนราศีเมษเนี่ยก็ได้ได้ว่าอาจจะต้องทำงานที่ตัวเองยังไม่รู้สึกชอบเท่าไหร่อันนั้นก็จะถูกโฉลกหรือว่าเหมาะเพราะว่างานประเภทนั้นอาจจะเขาเรียกได้ว่ามันหาง่ายหรือว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกชอบนะเป็นงานบริการงานเรียกว่า delivery งานขับรถงานอะไรที่เกี่ยวกับความรวดเร็วนะเป็นงานที่เขาเรียกได้ว่าเป็นพนักงานทั่วไปหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับ delivery แบบเนี้ยนะก็เป็นงานที่คุณอาจจะยังไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้เป็นงานที่เขาเรียกว่าทำตามฝันตัวเองแต่อยากให้ทำไปก่อนเพราะเป็นการประคองรายได้นะคนตกงานนะช่วงนี้ก็ให้ปรึกษาคนที่มีลักษณะรูปร่างท้วมผิวขาวนะเป็นทั้งชายและหญิงคนคนนี้มีโอกาสแนะนำเรื่องของคนที่ตกงานอยู่นะก็คือเขาอาจจะเชิญคุณไปทำงานหรือว่าบอกกล่าวให้คุณรู้ว่าเนี่ยตำแหน่งมันว่างอะไรแบบนี้หรือพอเราไปสัมภาษณ์หรือว่าไปถามงานเนี่ยให้ไปถามกับคนคนนี้นะมีโอกาสได้งานสูงมากเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของพนักงานองค์การข้าราชการนะช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์เดินทางแต่ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยมันอยู่ๆมันก็จะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายจะไปเสียเงินทองเสียอะไรที่มันเป็นเม็ดเงินจำนวนหนึ่งนะก็คือว่าเรื่องของการเลือกเหมือนคุณไปเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะมันก็อยากจะลงทุนอยากจะซื้อตั๋วซื้อเที่ยวบินอะไรที่มีมูลค่าสูงอันนี้อาจจะเกิดความเสียหายมีการดีเลย์มีการปฏิเสธมีการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเอกสารหรือบางอย่างเนี่ยถูกชะงักหรือว่าถูกเรียกว่าช่อโกงหรืออะไรแบบนี้นะคือมันจะเป็นการคนที่ปฏิสัมพันธ์อย่างที่บอกมีรูปร่างท้วมหรือว่าดูใจดีเป็นทั้งชายและหญิงคนคนนี้ก็ไม่สู้จะดีนักนะไว้ใจไม่ค่อยได้ถ้าให้ปฏิสัมพันธ์ไปเจอใครนะให้คนที่มีความรูปร่างเพรียวผอมจะดีกว่าเพราะว่าไพ่บอกมาว่าถ้าคนดูท้วมๆดูผิวขาวดูแบบทำให้เราไว้ใจแบบนี้อาจจะเป็นภัยในภายหลังนะเหมือนกับไปลงทุนหรือไปซื้อเที่ยวบินหรือไปทำอะไรสักอย่างรูปร่างท้วมคนคนนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณไว้ใจแต่สุดท้ายคุณเลือกยังไงคุณก็ตัดสินใจเลือกเขาอยู่วันนี้ครับนะมีการใช้เวลาในการตัดสินใจแต่สุดท้ายเราก็สรุปคือเชื่อเขาหรือเขาเรียกว่ายอมลงทุนด้วยเม็ดเงินหรือความรู้สึกจำนวนหนึ่งหรือความเชื่อใจนะ10 เหรียญเนี่ยเป็นได้ทั้งความรู้สึกเป็นเงินทองเป็นความเชื่อใจเป็นความไว้วางใจที่ให้ระดับ10เลยนะก็ค่อนข้างไว้ใจมากให้ระวังนิดนึงเดี๋ยวไปดูเจ้าของธุรกิจองค์การช่วงนี้นะมีการลงทุนไปกับงานที่เกี่ยวกับการขนส่งด้วยนะแต่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดแจงระบบด้วยนะเป็นการท้าทายความสามารถของคุณเช่นกันนะเป็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆภายในร้านค้าหรือว่าบริษัทหรือว่าตัวสินค้าแบบใหม่แบบนี้นะคือทำให้มันดูแพ็กเกจทันสมัยสำหรับการเดินทางหรือว่าเป็นแพ็กเกจอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ต้องไปร่วมกับเขาเรียกว่าคนที่ทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นคนที่ทำแบรนด์เป็นเพื่อนฝูงคล้ายๆกันมาโคมาแบรนด์เขาเรียกว่ารวมแบรนด์ด้วยกันนะก็คือใช้ภายใต้ชื่อเดียวกันทำให้ยอดขายเนี่ยน่าจะดีขึ้นเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆสำหรับคุณเลยนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความรักคนโสดแบบที่มีคนคุยนะเป็นรักต่างวัยด้วยช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยมีมิตรภาพดีๆเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะภายในเดือนตุลาคมเนี่ยอยู่ๆเนี่ยความเหงาเนี่ยก็นำพาคนทั้งคู่นะมาเจอกันไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในลักษณะของที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะเป็นสื่อโซเชียลก็เป็นไปได้หรือเป็นเรียกว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพสายเดียวกันนะมีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยอาจจะเป็นเรื่องที่มีความคล้ายกันอะไรบางอย่างแล้วมีโอกาสได้คุยกันนะบังเอิญว่านะเรื่องที่คุณคุยเนี่ยมีแพชชั่นร่วมกันด้วยนะพอเราคุยไปคุยมาเนี่ยมันสามารถถามต่อไปทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นเรื่องของการถูกอกถูกใจก็ต้องใช้ระยะเวลาหรือก็เหตุผลอะไรบางอย่างประกอบเนี่ยก็เป็นส่วนของการเริ่มต้นเท่านั้นนะคนโสดที่ไปเจอคนถูกใจแบบนี้นะก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะถ้าไม่ปลายเดือนกันยาก็จะเป็นต้นเดือนตุลาก็ถึงจะรู้จักหรือว่าเพิ่งจะเจอนะก็ดีใจด้วยนะเดี๋ยวไปดูคนโสดที่ยังไม่มีคนคุยช่วงนี้นะก็เรียกได้ว่ามัวแต่นะก็เรียกว่าระลึกถึงความหลังครั้งเก่าแบบนี้นะคุณอยู่ๆคุณก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรียกได้ว่าคนที่เป็นอดีตแฟนอดีตคนรักคู่รัก
คุณเขาเรียกว่าปรารถนาอยากให้เขากลับมา หรือว่ามีแนวโน้มคู่รักคนเก่าเนี่ยจะติดต่อกลับมา หลังจากที่คุณและเขาเนี่ยต่างเขาเรียกได้ว่ารู้อยู่แล้วว่าพอไม่มีกันและกันเนี่ยไม่ว่ากลับมาในสถานะเพื่อนสถานะพี่น้องคนรักคนรู้จักอะไรก็ตามนะความเหงาก็เขาเรียกว่ามันเกาะกินเนาะแต่ก่อนเนี่ยมีอะไรก็ปรึกษากันนะกลับมาในเรื่องราวของก็เช่นกันนะกลับมาพูดคุยถามถ่ายเรื่องราวชีวิตนะก็เรียกว่าคนคนนี้เนี่ยก็อยู่ในชีวิตมาระยะหนึ่งหรือเป็นคู่ที่เลิกรากันมาระยะหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นคู่กันมาแต่ระยะหนึ่งก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ก็ไม่ได้มีสถานะนะคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนมีคู่บุตรหลานบริวารแล้วนะช่วงนี้ก็เรียกว่าสมาชิกในครอบครัวก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะก็มีเหตุการณ์บางอย่างไม่คาดฝัน เป็นเรื่องราวต้องแบบไปตรวจเช็คสภาพครอบครัวก็ครอบครัวใหญ่ หรือเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกไม่กี่คนก็เป็นไปได้นะมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง แล้วก็เรียกได้ว่าอาการเนี่ยก็เป็นอะไรที่พอฟังแล้วเนี่ยก็ไม่สู้จะดีนักแต่ภายในครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมีการรักใคร่ปรองดองกันดี แต่ก็จะมีการเทคแคร์บุคคลที่ไปในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างมากนะในช่วงเดือนตุลาคม กลายเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยจะต้องมาดูแลพ่อแม่หรือว่าเป็นปู่ย่าตายายแบบนี้นะก็ยังเป็นเวลาที่ต้องเยียวยาเรื่องของสุขภาพอยู่ดีนะก็อย่างที่มิกกี้กล่าวไปในก็เรียกว่าข้างต้นยังไงก็เรียกว่าอาการมันก็จะซุดๆทรงๆหรือเป็นอาการที่เริ่มต้นนะแบบนี้ก็ให้ระวังแล้วแต่อาการก็จะทุเลาขึ้นตามลำดับนะตามเรียกว่าเรื่องของไพ่ judgment ด้วยนะ judgment ก็เป็นในแง่ที่ดีบวกกับ empress เนี่ยอาการก็อาจจะไม่ได้แย่สักทีเดียวนะและนี่ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมษเดือนตุลาคม68สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม